มันจะเป็นกับเกิดเป็นจู่กับแต่เมื่อก่อนนั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอาละมันมีพี่น้องมันน้อยนะกันนี่ต่อเล่นในยูทูบยังไงสิฝากเนี่ยพี่ก่อนนั่นทุกคนอยู่ในขั้นตอนนี้เรื่องอะไรเนี่ยแล้วพวกแม่เต้นกันไม่ต้องเต้นกันก็เลยจะปรุงอยู่ไปเราใส่ครับผมก็ได้มือลอยเลยนี่ก็ย่อยวันนี้เลย